ปัญหามากมายในวัยรุ่นวัยเรียนท้องก่อนแต่งเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนในขณะที่สภาวะทางเศรษฐกิจและครอบครัวไม่พร้อมจะทำอย่างไรดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนครับวันนี้วิธีแก้ปัญหาชีวิตท้องหรือมีครรภ์ในวัยเรียนในตอนที่2วันนี้จะได้พูดคุยกับพวกเราต่อว่าจากตอนที่1ที่ร่วมกันหาทางออกว่าเมื่อมีท้องขึ้นมาแล้วเราจะรับมือเราจะดูแลลูกที่จะเกิดมาหลานที่จะเกิดมาในครอบครัวอย่างไรใช้ชีวิตให้มันดำเนินต่อไปอย่างไรด้วยความเคารพตัวเองแล้วในตอนที่2นี้จะได้คุยกับพวกเราในเรื่องของถ้ามันยังไม่เกิดเราจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นขอให้พวกเราเข้าใจก่อนนะครับว่าธรรมชาติของมนุษย์ตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้หลายแสนปีเมื่อมีประจำเดือนนั้นโดยธรรมชาติทางศีรร่างกายก็หมายถึงความพร้อมที่จะให้กำเนิดบุตรหลานซึ่งปัจจุบันเนี่ยด้วยอาหารแล้วก็สารเร่งโตในอาหารที่เราทานเข้าไปมันทำให้ลูกๆหลานๆเพศหญิงนั้นนะครับเข้าถึงวัยที่พร้อมจะเจริญพันธุ์เร็วขึ้นบางลูกหลานบางคนมีร่างกายที่ขยายเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นมีประจำเดือนมาเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นในทางของศิริละนั่นน่ะมันนำมาก่อนแล้วว่าอยู่ในช่วงเจริญพันธุ์แต่ด้วยสภาวะสังคมเศรษฐกิจการใช้ชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณีแน่นอนเรายังไม่ได้เปิดใจพร้อมที่จะให้เด็กอายุ14-15มีลูกในวัยเรียนหรือในวัยรุ่นตอนต้นแบบนี้โดยส่วนมากถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราช่วยกันแก้ปัญหาอย่างในตอนที่1ก็ขอชื่นชมแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันยังไม่เกิดล่ะครับเราควรจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นเพื่อนหนุนใจขอพูดคุยกับลูกหลานที่เป็นผู้ชายก่อนว่าในความเป็นแมนในความเป็นลูกผู้ชายนั้นสิ่งหนึ่งเราอาจจะเป็นนักกีฬาที่เก่งสิ่งหนึ่งเราอาจจะเรียนดีสิ่งหนึ่งเราอาจจะช่วยทำงานในครอบครัวหรือเลือกสวนไร่นาของทางบ้านหรือกิจการของครอบครัวได้ดีนั่นคือการแสดงความเป็นลูกผู้ชายนะครับการที่เราจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนั้นสิ่งแรกที่เราต้องคิดไว้ก่อนก็คือว่าเรารักเขาจริงๆไหมนะครับมันมีบางคนบางกลุ่มคิดว่าการไปหลับนอนกับเพศหญิงได้แล้วมาคุยเป็นเรื่องความเก่งความเท่ในหมู่เพื่อนผู้ชายแต่จริงๆแล้วเราหารู้ไหมว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเก่งที่ไปหลับนอนกับใครได้มากมายนั้นจริงๆแล้วถ้าคนเหล่านั้นเป็นน้องสาวเราเป็นพี่สาวเราหรือเป็นลุงป้าน้าอาเราอยากให้เกิดเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นในครอบครัวไหม ถ้าเราคิดได้เรายับยั้งชั่งใจเราถนอมความรักให้มันยืดยาวออกไปแปลความต้องการทางเพศเป็นพลังขับดันที่จะเรียนหนังสือให้เก่งที่จะเล่นกีฬาให้ดีที่จะช่วยงานทางบ้านเลือกสวนไร่นาให้สำเร็จแล้วมอบเป็นรางวัลของขวัญชีวิตให้กับแฟนที่เรามีปั๊ปปี้เลิฟที่เรามีรักแรกพบกับเขานั้นเป็นของขวัญนะครับให้แปลความรักความต้องการในทางด้านเพศนั้นเป็นพลังขับเคลื่อนทำสิ่งดีงามไม่ว่าจะกีฬาการงานอาชีพรวมทั้งการเรียนในขณะนั้นถ้าลูกหลานเรียนอยู่แต่สุดท้ายถ้ามันไม่ได้จริงๆลูกหลานผู้ชายขอให้รู้จักดูแลคนที่รักและดูแลตัวเองการสวมใส่ถุงยางอนามัยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับทั้งป้องกันการแพร่กระจายของเรื่องของโรคทางด้านของเพศสัมพันธ์แล้วที่สำคัญคือเป็นตัวช่วยคุมกำเนิดถึงแม้ไม่100%แต่ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆก็ต้องใช้นะครับอย่าปล่อยใจหลุดลอยไปถึงขนาดว่าไม่ป้องกันเลยนะครับคราวนี้ในส่วนลูกหลานผู้หญิงเพื่อนหนุนใจก็ขอพูดกับลูกหลานทุกคนด้วยความ
ปรารถนาดีนะครับว่าคุณค่าความเป็นหญิงของเรานั้นสร้างเสริมให้น่าประทับใจสำหรับเพศชายและก็สำหรับสังคมทั่วไปได้มากมายนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สะสวยหรือเราจะสะสวยก็แล้วแต่รอยยิ้มความเมตตาที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสนั้นก็ช่วยเพิ่มเสน่ห์ของเรานะครับการที่เรามีความรู้ความสามารถในงานอาชีพในการเรียนในงานบ้านในงานการค้าหรือว่ากิจกรรมของทางบ้านครอบครัวเราหรือเลือกสวนไร่นาของทางบ้านเรานั่นก็เป็นเสน่ห์ของลูกผู้หญิงการทำกับข้าวหรือการช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่บุปการีหรือครูบาอาจารย์หรือเพื่อนฝูงนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะครับแล้วการที่เราสงวนไว้เก็บรักของเราไว้ให้กับคนที่รู้คุณค่าเมื่อถึงเวลาที่สมควรนั้นจะยิ่งทำให้เราเพิ่มพูนความเชื่อมั่นความเคารพตัวเองของเรานะครับเสน่ห์ของหนูทุกคนสร้างได้มากมายอะไรคือพรสวรรค์ของเราอะไรคือสิ่งที่เรารักเราชอบทำแล้วสนุกมีประโยชน์กับตัวเองคนรอบข้างครอบครัวสังคมที่โรงเรียนสังคมชุมชนที่เราอยู่นะครับเราร่วมทำสิ่งนั้นแต่ถ้าสุดท้ายมันจะถึงจุดที่สุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะต้องมีเพศสัมพันธ์แล้วป้องกันเอ่อมันถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้จะต้องมีการป้องกันโดยการให้ฝ่ายชายนั้นสวมถุงยางอนามัยนะครับหรือวิธีอื่นเพิ่มเติมซึ่งพวกเราสามารถสืบค้นได้อยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญที่เพื่อนหนุนใจอยากจะคุยกับเราก็คือการยับยั้งชั่งใจนั้นคือพลังชีวิตและความงามของพวกเราทุกคนความสุขชั่วแล่นนะครับมันเป็นเศษเสี้ยวแต่สิ่งที่นำมาซึ่งปัญหาความกังวลสภาพจิตใจในช่วงชีวิตของเพื่อนหนุนใจที่เคยประสบพบมาผู้หญิงบางคนเมื่อเกิดเหตุเหล่านี้แล้วอย่างเช่นเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วรู้ตัวว่าตั้งท้องเนี่ยบางคนจากที่สวยงามระดับนางงามประจำชั้นเรียนประจำโรงเรียนเนี่ยกลายเป็นคนที่สิวเขรอะเต็มหน้าความเครียดเศร้าหมองนะครับหดหู่ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันสามารถนำพาไปจนถึงเกิดภาวะซึมเศร้าหรือร้ายแรงไปจนถึงคิดทำลายตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักยับยั้งชั่งใจหากิจกรรมที่ดีทำร่วมกันในคู่รักนะครับอย่างเช่นพาไปรู้จักที่บ้านของทั้งสองฝั่งมีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันงานกีฬางานค้าขายงานพืชสวนเกษตรงานของทางบ้านแต่ละคนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยลึกลงไปกว่านั้นคือการที่แต่ละครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีเวลาที่จะรับฟังลูกหลานของเราโดยเฉพาะในวัยรุ่นแปลกใจไหมครับลูกของเราแท้ๆเลยเลี้ยงมากับมือแต่พอเริ่ม11 12เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องโต้แย้งพ่อแม่ใครเคยเจอมั้งครับแล้วยิ่งพ่อแม่ไปกดดันบอกนู่นนี่นั่นประมาณว่าแกมสั่งแกบังคับยิ่งเตลิดใหญ่เลยเทคนิคง่ายๆนิดเดียวครับกลับมุมเลย ยังไงเขาก็เป็นลูกของเราเขารักเราอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาต้องการคือในความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเขามากแล้วไปกระตุ้นให้เกิดเขามีความที่อยากจะเข้าไปอยู่ในหมู่เพื่อนเป็นได้รับการยอมรับหรือมีแฟนนั้นถ้าเราเปิดใจรับฟังลูกโดยเริ่มง่ายๆว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนเป็นยังไงกิจกรรมเป็นยังไงหรือเพื่อนคนนั้นเป็นยังไงแล้วรับฟังลูกครับการรับฟังลูกอย่างต่อเนื่องจะเพิ่มพูนความเข้าใจความไว้วางใจให้ลูกนั้นกลับมารู้สึกว่าเอ้ยพ่อแม่เราทันสมัยนะพ่อแม่เรารับฟังเรานะยอมรับในตัวเรานะถ้าลูกไปถึงจุดที่รู้สึกว่าพ่อแม่ยอมรับเขาในสภาวะที่เขาเป็นวัยรุ่นโดยที่พ่อแม่ยังไม่ตัดสินแทรกแซงสำหรับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่คุณได้ลูกของคุณกลับมาอยู่ใกล้ชิดกับจิตวิญญาณของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วถ้ามีอะไรค่อยๆปรึกษาหารือกันนะครับในภาวะที่ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่รับฟังเขารักและห่วงใยเขาจากจริงใจนั้นคุณอยากสะท้อนความรู้สึกอะไรสะท้อนไปในมุมที่คุณห่วงใยไม่ใช่สะท้อนไปในมุมที่แกต้องฟังฉันแกต้องทำตามฉันแต่เป็นมุมที่
ยกตัวอย่างเช่นเราจะพูดกับลูกชายพ่อเห็นความสามารถของเราเรื่องกีฬาถ้าเรามุ่งมั่นเรื่องกีฬาเราจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองความภูมิใจให้กับตัวเองและให้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนหมู่บ้านไปจนถึงประเทศชาติของเราอยากให้ใช้สมาธิตรงนี้ก่อนเรื่องแฟนเรื่องอะไรรู้จักกันได้แต่อย่าเข้าไปลึกซึ้งจนไปนัวเนียถัวเถียเพราะตอนนี้เรายังสร้างรายได้ไม่ได้มันจะทำให้ลูกที่เกิดมานั้นเรายังไม่พร้อมที่จะดูแลนั่นเป็นจังหวะสุดท้ายที่เราจะแบ่งปันประสบการณ์หรือความรู้สึกแต่ก่อนหน้านั้นเราจะรับฟังลูกหลานของเราชื่นชมความดีงามของเขาชื่นชมความสำเร็จของเขาลูกสาวก็เช่นเดียวกันคุณพ่อคุณแม่รับฟังชื่นชมสิ่งดีในตัวลูกดึงลูกกลับมาเป็นเพื่อนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเรารู้สึกยังไงเห็นต่างอย่างไรน้อมรับฟังเสมอลองเขียนลงมาในกล่องความเห็นด้านล่างแล้วเราจะแบ่งปันจิตวิทยาดีๆก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคแก้ไขทุกปัญหาชีวิตไปด้วยกันนะครับขอให้ข้ามพ้นทุกอุปสรรคมีความสุขสำเร็จในสิ่งดีงามที่มุ่งหมายไว้และขอให้มีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ